วายุฉันว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่เลยค่ะมีอะไรครับก็ฉันไม่สบายใจก็เลยลองโทรกลับไปหาพี่สันแต่ว่าไม่มีคนรับสายอะค่ะโทรไปที่บ้านก็บอกไม่อยู่โทรไปที่โรงพยาบาลก็บอกไม่อยู่ค่ะกลิ่นไม่ดีแล้วคุณใช้โทรศัพท์เครื่องนี้โทรใช่ไหมใช่ผมครับข้างในครับคุณพาวเวอร์ยังอยู่ข้างในกระจายกำลังกันเข้าไปไปเป็นไงบ้างไม่พบเป้าหมายครับแก้วยังอุ่นอยู่เลยจักรพงศ์สัญญาณโทรศัพท์ล่ะผู้กองครับเราพบสัญญาณที่นี่ครับคุณตำรวจโชคดีนะลงระเบิดใครมาเลยช่วยแล้วแจ้งโถเดี๋ยวรถพยาบาลภาษีที่หมามีผู้บาดเจ็บไปตายแล้วพาไปกองเร็วตะวันไม่เคยหันมาส่องให้ฉันพบความสว่างดูละครซีรีส์ซิทคอมวาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอปวันดีแต่พอวันหนึ่งที่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายและเธอก็คล้ายหนทางสว่างฉันรอต่อไปนี้ทุกคืนทุกวันที่ผ่านฉันพร้อมจะทำทุกอย่างจะอยู่กับเธอคนนี้จนตาย